สวัสดีครับ สวัสดีครับผม รายการซุปเปอร์ซับครับรายการที่จะนำเสนอข่าวสารดีๆเกี่ยวกับวงการฟุตบอลและของสะสมกันครับ EP ที่แล้วครับพี่ทุกพูดถึงเกี่ยวกับเรื่อง transfer market ทีเนี้ยผมก็เลยไปทำการบ้านมาที่กำลังเป็นข่าวที่ดังๆอยู่ช่วงนี้นะครับขอเริ่มกันที่คนแรกเลยดีกว่า เดาออกชัวร์ว่าใครอดีตขวัญใจลิเวอร์พูล ใช่ครับ คูตินโญ่ใช่ไหม ใช่เลยครับคูตินโญ่เองครับตอนนี้ถูกยืมตัวอยู่ที่ไบเยิร์นต้นสังกัดจริงๆของเขาตอนนี้คือบาร์ซ่าครับซึ่งทั้งสองทีมตอนนี้แสดงความต้องการที่ชัดเจนว่าไม่ต้องการคูตินโญ่อยู่ในทีมแล้วมีความคิดเห็นยังไงบ้างครับรู้ไหมว่าลิเวอร์พูลขายคูตี้เนี่ยค่าตัวที่ขายคูตี้ได้เท่ากับซื้อแบรนด์ไดกับอาริสันเลยซึ่งถือว่าโคตรกู๊ดบิสเนสเลยถ้ามุมมองข้าพเจ้าไม่เอาว่าย้ายไปไหนแล้วสมมติเราแฟกเตอร์ออกว่าสมมติเกิด PSG รวยจัดอยากจะได้ไปจะกลับไปอินเตอร์เอาทีมอังกฤษดีกว่าหนึ่งข้อดีของคูตี้เคยเล่นอังกฤษอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยนึกออกว่าการที่บอกเอามาเลยต้องอัดแอปไหมเข้าใจว่าทีมอังกฤษหลายทีมจะมองว่าเฮ้ยยังไงคนเคยเล่นน่าจะเล่นได้ชัวร์นี่ถ้าบิดดูเอาท็อปทีมปัจจุบันเราตัดออกเลยไหมแมนยูลิเวอร์พูลซิตี้ถามว่ากลับลิเวอร์พูลได้ไหมมันก็คงรู้สึกดีเซนติเมนทัลถามว่าลิเวอร์พูลต้องการไหมคงไม่ต้องถ้าเคยอ่านข่าวเคยเห็นแล้วว่าซิตี้มีโอกาสเซ็นด้วยเป๊ปไม่เอาแล้วว่าแมนยูก็ไม่เอาอยู่แล้วซึ่งเดี๋ยวเรามาคุยว่าแมนยูน่าจะซื้อใครมากกว่าหมดสิทธิ์ละ3ทีมต่อมาเอาทีมที่มาแล้วเหมาะแต่คิดว่าอาจจะไม่ได้มาคือเอเวอร์ตันถามว่าทำไมเอเวอร์ตันอันเชยอดกุนซือเจ้าของมีตังค์กำลังบิ้วปัญหาคือค่าเหนื่อยคูตี้ค่าเหนื่อยโหดทีมที่2ที่จะอยู่ในหัวข้อเดียวกันก็คือเลสเตอร์นี่ถ้าเลสเตอร์ได้เลสเตอร์โคตรเทพเลยยิ่งถ้าสมมติว่าเลสเตอร์ปีหน้าได้เล่นแชมเปี้ยนลีกสควอตมันต้องใหญ่ขึ้นทีนี้เลสเตอร์เองโอเคมีแมดิสันมีอะไรแต่ว่าสำรองเลสเตอร์ค่อนข้างอ่อนไงถ้าได้คูตี้มาอาจจะเวิร์กแถมคูตี้เคยเวิร์กกับเบรนเดนโรเจอร์ด้วยซ้ำอันนั้นอาจจะเป็นเอาท์ไซด์แชนนะเลสเตอร์แต่เหมือนที่บอกเรื่องค่าเหนื่อยอีกงานที่ผมมองว่าถ้ามาแล้วคูตี้น่าจะเวิร์กคือสเปอร์กับอาร์เซนอลแต่รู้ๆกันอยู่สเปอร์ตอนนี้จ่ายแพงสุดคือแฮร์รี่เคนซึ่งถูกกว่าค่าตัวคูตี้นึกออกไหมเพราะฉะนั้นถ้าจะมาแล้วเหมาะมันก็น่าจะเป็นสเปอร์แต่ถามว่าสเปอร์เองมูรินโญ่จะยอมคือถ้าขาย2ตัวไม่ได้เอนโดมาเล่เซลเซอร์ไม่มีที่แบบคูตี้ชัวร์ทีนี้มองว่าอาร์เซนอลก็น่าจะเป็นทีมที่เหมาะอีกเหมือนกันอาร์เซนอลมันก็ต้องเกณฑ์รีนอฟโอซิลป่าวะคือมันมีตัวพวกนี้เยอะแต่ว่าอาร์เซนอลกับสเปอร์ยังเห็นความเป็นไปได้นะบิดอันที่คนอาจจะไม่พูดถึงเลยเพราะว่าคนไปเหอะว่าเชลซีเซ็นเวอร์เนอร์แล้วถ้าถามผมนะเชลซีเนี่ยเหมาะสุด1สู้ค่าเหนื่อยได้แน่นอนตังมีต่อให้เป็นโลนจ่ายค่าโลน8 ล้าน10 ล้านค่าเหนื่อยเชลซีสู้ได้2บอกไอ้เชลซีตัวเยอะแล้วแต่ตำแหน่งคูตี้เชลซีไม่มีนะถ้าบิดมองเปโดรวิลเลียนอายุเยอะ2ตัวนี้น่าจะโดนปล่อยโอเคมันมีเมสันเมาส์มีเด็กเยอะแต่ด้วยวัยของคูตี้ตำแหน่งที่เล่นและเงินที่จ่ายได้เนี่ยอาจจะเป็นคูบี้เชลซีนะคือถามว่าคูตี้มามันเล่นได้หมดแหละด้วยสกิลที่เราเห็นตอนอยู่ลิเวอร์พูลแล้วโหยิงไกลในตรงหัวกะโหลกแม่งยิงมันเข้าอันนี้คือมุมมองนะแต่เหมือนที่บิดบอกอาจจะไปขุดทองอาจจะไป PSG อาจจะกลับไปอินเตอร์หรืออาจจะไปซัมแวร์ที่อื่นเลยอะไรเงี้ยก็ได้ถ้าใจเขาอยากกลับมาหาความยิ่งใหญ่เขาควรจะกลับมาพรีเมียร์ลีกแต่ลึกๆแล้วถ้าเขาอยากหาที่สบายใจไม่ถูกผมมองว่ากับบราซิลไม่มีใครสู้ขั้นเหนื่อยนะคือมองว่าเอเวอร์ตันเองตัดออกไปถึงแม้เหมาะสมเพราะว่าด้วยความที่เคยเล่นลิเวอร์พูลมาก่อนนึกออกว่าคนที่ย้ายข้ามมันก็มีล่าสุดที่เห็นมีนิกบาร์บี้มั้งดอนแฮตติสันก็เคยแต่ว่ายากมองว่าอาจจะเป็นไปได้คือในเชิงว่าลดค่าเหนื่อยแล้วไปหาเบรนเดนโรเจอร์นะเพราะโรเจอร์เป็นคนที่เคยคุมคูตินโญ่มาก่อนเลสเตอร์โอเคอาจจะมีโอกาสได้เล่นแชมเปี้ยนลีกเพราะนั้นเนี่ยมาได้เล่นแชมเปี้ยนลีกผู้จัดการที่คุ้นเคยทีมนอตแบนนะโอเคมันก็ไม่ใช่แบบท็อปโฟร์นะปัจจุบันแต่เคยได้แชมเปี้ยนลีกได้ก่อนลิเวอร์พูลด้วยเลสเตอร์จะเป็นไม่ได้แล้วเหมือนที่บอกแล้วในส่วนของค่าตัวพี่ฟุ๊กตั้งป้ายราคาไว้ประมาณเท่าไหร่โลนเชื่อดิด้วยโควิดไม่มีใครบ้าซื้อหรอกลิเวอร์พูลขายต้อง140 กว่าล้านแต่ว่าณจุดนี้ไม่มีใครซื้อหรือเปล่าข้อดีคือกลับมาอังกฤษคนมันเคยเล่นในอังกฤษอยู่แล้วเดาว่าหลายทีมอาจจะยอมเสี่ยงแล้วค่อยมาว่ากันว่าใน1ซีซั่นที่โลนไปแล้วเข้าแชมเปี้ยนลีกหรือเปล่าเพราะเข้าแชมเปี้ยนลีกคือเงินมันมาแล้วค่อยมาเซ็นถาวรก็ได้ยังไงคูตี้มันก็ไม่มีที่ไปแล้วคล้ายๆกับตอนนี้เจมส์โรดริเกสมันไม่มีใครเอาจริงครับเคยคิดไหมว่าบาเยิร์นฉลาดนะก่อนคูตี้ใช้เจมส์โรดริเกสโลนอย่างเดียวเสร็จแล้วไม่เอาโลนคูตี้ต่อถึงเวลาบอกไม่เอาทั้งนี้เล่นโอเคนะยิงด้วยจ่ายด้วยหรือเป็นไปได้ไหมที่มันโลน1ซีซั่น1ตัว2ซีซั่นโลนไปเรื่อยๆเพราะอะไรไหมรอเซ็นคายฮาร์วาร์ดอยู่อันนี้เป็นแค่ทฤษฎีผมแทนที่จะซื้อตัวมาคือรู้ว่าฮาร์วาร์ดเลเวอร์ยังไม่ยอมขายชัวร์ฮะก็เตะถั่วเพราะกำลังรอคายฮาร์วาร์ดอยู่ไงซึ่งอาจจะเป็นซีซั่นนี้ก็ได้นึกออกไหมแต่ว่าถ้าสังเกตแพทเทิร์นของบาเยิร์นมันชอบโลนนักเตะที่ทีมใหญ่ไม่เอามาก็คือมันเป็นอะไรมาเล่นได้เพราะลีกเยอรมันยังไม่แข็งมากนะเพื่อรอนักเตะที่มันจะรอเซ็นอยู่อันเนี้ยอาจจะยังไม่เคยมีใครพูดถึงบ่อยแต่ว่าบาเยิร์นชอบทำอย่างเงี้ยไหนๆก็ต่อเนื่องเลยพี่ซูปคายฮาวเวิร์ด
ไหนๆก็เปิดมาแล้วฟอร์มกำลังร้อนแรงมากเลยกับเลเวอร์คูเซนมีข่าวเชื่อมโยงกับไบเยิร์นพี่สุมองว่ายังไงดีเอ่ย ถ้าหัวได้พูดยากนะบุนเดสกลับมาเปิดก็ยิงไป2แมตช์ติดไม่ได้ยิง2ลูกล่าสุดไม่ได้ยิงแล้วก็เจ็บแต่ว่าแค่เนี้ยราคาการ์ดก็พุ่งไปไกลอะไรตัวอย่างเนี้ยเขาจะเป็นคนที่โชคดีมากนะมีคายฮาร์เวิร์ดใบเดียวในโลกถามว่าทำไมถึงรู้ว่าเป็นใบเดียวในโลกนี่นะถ้าคายฮาร์เวิร์ดเพลย์เซฟก็บาเยิร์นไม่ได้การันตีแต่ว่าโอกาสที่ได้แชมป์บุนเดสทำได้อยู่แล้วแหละถูกไหมฮะแชมเปี้ยนลีกก็ต้องไปวัดดวงเอาแต่ว่าบาเยิร์นก็เดี๋ยวนี้ตัวเด็กเยอะนะมันกำลังสร้างเพื่ออนาคตตั้งแต่อัลฟอนโซเดวีตั้งแต่เซิร์ชกานาบี้ก็คือบาเยิร์นก็จะเป็นออปชั่นที่เซฟสุดของฮาร์เวิร์ดถ้าในมุมมองข้าพเจ้า2ไปต่างประเทศไหมถ้าพรีเมียร์ลีกแน่นอนมีข่าวกับลิเวอร์พูลเยอะมากเลยครับว่าครอปถ้ามาได้ไหมก็ได้ด้วยความที่ว่าอาจจะต่างกับเวอร์เนอร์ตรงที่อายุน้อยกว่าหน่อยเพราะฉะนั้นอาจจะยอมที่แบบว่าเป็นโรเทชันไม่ต้องเป็นตัวจริงตลอดไงที่มองว่าความเป็นไปได้ในส่วนของลิเวอร์พูลเพราะว่าหน้าลิเวอร์พูลโอเคเทพสุดละ3ตัวแต่ไปดูอายุดิมันก็ไม่เด็กมันก็มีข่าวแต่ว่าบาซ่าจะเอาบาซ่าข้าพเจ้าให้เป็นเอาไซด์แชนส์นะในเชิงที่ว่าบาซ่าเองตัวเมสซี่ตัวซัวเรสก็อายุโอเคมีฟาตี้ซึ่งอายุ17เองอาจจะเหมาะกับบาซ่าก็ได้นะคือบาซ่ามีกริสมงเกอร์แต่ว่าบาซ่าอาจจะเอามันอยู่ที่ตัวนักเตะด้วยแหละว่าจะวัดดวงไปกับเทพแบบต่างประเทศหรือจะเพลย์เซฟก็บาเยิร์นอ่ะ ว่าเพลย์เซฟผมไปสุ บาเยิร์น อายุน้อยคือช่วงอายุที่น่าย้ายน่าจะประมาณแบบ23กำลังดีไปเล่นลีกอื่นแต่เขาอาจจะเลือกบาเยิร์นตรงที่คิดว่าก็คือมุลเลอร์อายุเยอะแล้วไงคือถ้ามาก็เล่นตำแหน่งใกล้เคียงกับมุลเลอร์ซึ่งมุลเลอร์มันอายุเยอะแล้วอาจจะมองว่าเฮ้ยสักครึ่งปีนึงน่าจะขึ้นมาเป็นตัวจริงตลอดแทนมุลเลอร์เลยหรือเปล่าแล้วก็ในเชิงของบาเยิร์นครับถูกไหมล่ะเพราะว่าบาเยิร์นมันเด็กข้างสนามใหม่หมดแล้วนี่แต่ว่าตรงกลางไม่ว่าจะเป็นมุลเลอร์หรือเลวานอ่ะมันยังเป็นตัวเก่าอยู่เพราะฉะนั้นในมองของฮาร์เวิร์ดจะมองให้ฉันไปบาเยิร์นตรงนี้อาจจะมีโอกาสมากกว่าเอาจริงนะอยากเห็นไปต่างประเทศว่ะคือโอเครู้แหละว่านักเตะเยอรมันเด็กๆมันไปบาเยิร์นหมดเลยถ้าทุกคนเอาออปชั่นนี้มันโกเรสกาก็ไปบาเยิร์นคือใครแม้กระทั่งไอโกที่เขาว่าจะเก่งกับนอยเยอร์นูเบลยังไปบาเยิร์นเลยคืออะไรก็บาเยิร์นหมดแต่ว่าเหมือนนบิดมอโมสไซคลี่อาจจะไปบาเยิร์นว่ะไม่น่าพลาดครับไหนเราก็แวะลิเวอร์พูลแล้วใช่ไหมพี่ซุปมีเชลซีบ้างตอนนี้เข้าแมนยูดีกว่า ไม่พูดเกลียดเข้าไส้เอาว่าเกี่ยวแมนยูครับแมนยูมีข่าวเกี่ยวกับแฮร์รี่เคนครับพี่ซุปตอนนี้แฮร์รี่เคนอายุ26ปีฟอร์มปีนี้ครับดรอปกว่าหลายๆปีที่ผ่านมาเล็กน้อยแต่ก็ไม่ถึงกับแย่ยิงไปประมาณ11ลูกครับถ้าผมเป็นเคนนะย้ายเถอะโอเครู้ว่ารักสเปอร์ถ้าไม่ย้ายนะซีซั่นนี้หรือซีซั่นหน้าอย่างช้าเนี่ยก็ไม่ได้ย้ายแล้วทีนี้มันก็ต้องมาวัดดวงว่าอยู่กับสเปอร์แล้วจะได้แชมป์อะไรไหมแต่ว่าสเปอร์มันเหมือนแพรแตกแล้วอะคือตอนนี้มูรินโญ่คุมซึ่งเราก็ต้องมาดูว่ามูรินโญ่คุมสเปอร์เพื่ออะไรซึ่งอันนี้เดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันทีนี้ดูแล้วสเปอร์มันเหมือนเกือบถึงแล้วก็ไม่ถึงเข้าชิงแชมเปี้ยนลีกได้ที่2พรีเมียร์ลีกแต่ว่ามันไม่ถึงไอ้เคนถ้าย้ายต้องซีซั่นนี้ไม่ใช่ซีซั่นหน้าทีนี้ถามว่าย้ายแล้วไปไหนถ้ามุมมองผมอย่างคนดูบอลทีมที่เคนหน้าไปถ้าต่างประเทศคือเรอัลมาดริดเพราะว่าเบลเองก็แก่มีข่าวจะย้ายตลอดเวลาเบนเซม่าก็อายุเยอะถ้า26ไปมาดริดนะและสมมติมีตัวป้อนหน่อยนะที่ว่าแม่งยิงกระจายเคยได้ยินไหมเขาบอกว่าถ้ามาดริดมาถามหาเนี่ยไม่มีใครไม่ย้ายหรอกเพราะว่าคลาสสิกออลไวท์ชุดขาวความเป็นเรียลมาดริดมันมีมนต์เสน่ห์ในตัวมันเองถ้าอยู่ในอังกฤษต่อต้องแมนยูอ่ะวีลองนึกภาพดิแรดฟอร์ดข้างหนึ่งเคนตรงกลางณปัจจุบันอีกฝั่งอาจจะเป็นแดเนียลเจมส์หรือย้ายมาเซียมาเล่นหรือซานโชโอ้แรดฟอร์ดเคนซานโช OMG นี่แม่งคือตัวจริงอังกฤษและแมนยูแฟนลิเวอร์พูลคงเศร้าถ้าเคนมาแมนยูเนี่ยนะยิงกระจายเหมือน RVP ที่มาแล้วได้แชมป์แน่นอนในมุมมองผมนะครับว่าขนาดอยู่สเปอร์เนี่ยมันต้องทำเองอะไรเองบางครั้งเนี่ยมันยิงได้เยอะถ้ามาทีมอย่างแมนยูซึ่งเราก็ต้องยอมรับว่ามาซีเอลซีซั่นนี้เล่นเป็นหน้าเป้าโอเคไหมก็โอถึงเลเวลของแมนยูไหมในมุมมองผมนะไม่เกี่ยวกับเกลียดไม่เกลียดแมนยูด้วยผมว่าไม่ถึงประเด็นที่2คือโซชามชอบแก่นอังกฤษแม้กระทั่งมีข่าวกรีลิชเคนมาเนี่ยเกิดแน่นอนโหดมากโหดบอกเลยแชมป์อ่ะไอ้นี่ก็ขึ้นอยู่กับความต้องการของนักเตะด้วยใช่ไหมพี่ทุกคือถ้าเขารักสเปอร์มากเขาก็จะไม่ย้ายถูกไหมล่ะแต่เจอหลาดบอกว่าไม่ได้ย้ายออกจากลิเวอร์พูลตอนนั้นเคยจะมีข่าวเชลซีอย่างว่าเจอหลาดไม่ได้แชมเปี้ยนลีกได้ถ้วยอื่นบ้างสเปอร์นี่มันคือ0อ่ะงั้นต่อกันที่ซานโชครับราคาการ์ดโคตรโหดซานโชตอนนี้ข่าวเชื่อมโยงกับแมนยูก็หนาพอสมควรเลยพี่ทุกแต่ยิ่งมันมีข่าวว่าจะต่อสัญญาแดเนียลเจมส์แล้วปล่อยโลนอันนี้คือข่าวที่ได้ยินมาที่อ่านมานะว่าโอเคซีซั่นนี้แดเนียลเจมส์เล่นเยอะก็จริงแต่เห็นมีข่าวว่าจะต่อสัญญาแล้วจะโลนไปในทีมพรีเมียร์ลีกซึ่งหมายความว่าถ้าเป็นในกรณีนั้นมันจะมีตำแหน่งว่างตรงนั้นนี่ซานโชบิตอนนี้สแตทดีที่สุดในยุโรปโอ้โหทั้งยิงทั้งแอสซิสต์ถามว่าโอเคดูอ่ะซานโชเก่งจริงแต่เนื่องพวกที่มองในแง่ร้ายก็จะบอกว่าเนี่ยแล้วมันลีกเยอรมันคุณลองมาย้ายมาอังกฤษก่อนไหมแล้วจะเทพจริงไม่จริงถ้ามาเหรอ
ยังไงก็แมนยูอย่างซานโชหรืออย่างเอ็มบาเป้มันไม่ฟิตโปรไฟล์ที่ครอปหรือลิเวอร์พูลชอบจะกลับมาซิตี้ไหมอย่างเงี้ยซิตี้ก็เงินถึงไหมนิวคาสเซิลไหมอาทิตย์ที่แล้วเราพูดไว้ว่า เป็นไปได้ เงินแต่ว่ามันจะมาเหรอวะกลับมาแมนยูเหมือนที่บอกซานโชเคนและฟอร์ดคนที่จะเศร้าสุดเลยอะมาเชียลอะซึ่งหน้าก็เศร้าอยู่แล้วเวลาเตะแต่ว่าไอ้มาเชียลก็ต้องทำใจอะระดับหนึงนะซานโชพี่ยังเห็นภาพนะคนที่พี่งงมากกว่าคือน่าจะเป็นในส่วนของกรีลิชก็มีข่าวแมนยูเหมือนกันทีนั้นแมดิสันก็มีถามว่ามาเล่นตรงไหนอะบิดมีที่ให้เขาเล่นเหรอเปลี่ยนแผน ช่วงนี้ข่าวป็อกบาไม่รู้จะยังไง หลังจาก2-3ฤดูกาลมีข่าวงอแงจะย้ายไม่แน่แมนยูอาจจะเบื่อแล้วหรือเปล่าไปถูกหรือหาตัวแทนมารอ คือเป็นไปได้ที่ซื้อเป็นอะไร คือทุกคนพูดหมดว่าอักริลิชก็เก่งแมดิสันก็เก่งซานโชเมสันเมาส์ทุกคนพูดว่าเก่งหมดเลยอะยังไม่นับราฮิมสเตอร์ลิงแรชฟอร์ดเคนถามว่าทีมชาติอังกฤษนี่7ตัวนี้จะลงตัวจริงได้ยังไงเป็นไปไม่ได้นึกออกว่าคือนอกจากบอกอังกฤษเล่นหน้า7เลยอะมันก็ต้องมีตัวที่เป็นเหมือนแรมพาร์ดหรือเจอร์ลาร์ดที่สภาในทีมชาติไม่สามารถเล่นคู่กันได้ไม่ได้เล่นให้อังกฤษเยอะแต่ว่าถามว่าเป็นไปได้ไหมโอเคต่อให้เป็นกัปตันวิลล่าตกชั้นมาก็มีความเป็นไปได้สูงถ้าตกมันก็ดูว่ากัปตันรักทีมย้ายไหมแมดิสันเนี่ยมันยังพูดยากเพราะเลสเตอร์ปีหน้าอาจจะแชมเปี้ยนลีกครับนึกออกป่ะได้คูตินโญ่มาเลสเตอร์จะเป็นทีมที่เก่งซึ่งคนไทยเป็นเจ้าของด้วยเราต้องเชียร์อยู่แล้วแต่ว่านักเตะมันก็อาจจะอยากมาไงทีมใหญ่แมนยูแล้วก็มาวัดดวงถ้าเป็นแฟนแมนยูจะเชียร์ให้ซื้อซานโช ไม่คู่เลยเหรอครับ ตังไหนอ่ะเพิ่งซื้อบรูโน่ ฟาร์นันเดสไม่แน่นะถ้าขายพ็อกบานี่อย่าลืมว่ามีเมสันกรีนวูดอีกนะเหตุผลหนึ่งที่อาจจะไม่เอาเคนเพราะว่าโซชาจะมองว่ากรีนวูดเล่นได้ก็อาจจะไปทุ่มซานโชซึ่งในฐานะแฟนลิเวอร์พูลก็เซ็งโคตรเลยแต่ละตัวที่พูดนี่แม่งเลเวลมานี่โอ้โหเชลซีเติมแมนยูเติมนี่เดี๋ยวพูดถึงว่าซิตี้แม่งอยากได้ใครดีดนิ้วก็ได้เนี่ยทุกแต่ลิเวอร์พูลก็อั้นนะฤดูกาลที่แล้วแทบไม่ซื้ออะไรเลย เป็นแชมป์มันไม่ยากเคยได้ยินไหมเมนเทนเนี่ยยากและเหมือนที่บอกพูดเสมอว่าคนไม่ค่อยพูดถึงหน้าลิเวอร์พูล3ตัวไม่ได้เด็กนะไม่ว่าจะเป็นซาลาเฟอร์มิโญหรือมาเน่แม้กระทั่งแผงมิดฟิลด์ลิเวอร์พูลไม่มีเด็กเลยที่กำลังขึ้นมาสิ่งที่น่ากลัวเราต้องมั่นใจในตัวครอปมีครอปวีทรัสใช่ครับซึ่งเหนือครอปก็คุมเยอรมันหนักเลยคราวนี้จบพี่ชุบครับสดๆร้อนๆเลยลิเวอร์พูลเพราะว่าแล้วจะต้องมีโดนปาดด้วยเชลซีครับทีโมแวนเนอร์ครับพี่ชุบว่ายังไงบ้างปาดหรือไม่เอาเองพูดดูดีอาจจะไม่เอาเองหรือเปล่าหลายข่าวหลายมุมว่ะมุมแรกคือว่าลิเวอร์พูลกะว่าไม่ต้องจ่ายเต็มราคา release cost และเชลซีมันมีตังค์เพราะว่ามันโดนยกเลิกเรื่องแบนแล้วก็ช่วงเดือนหนึ่งไม่ได้ซื้อใครก็ถ้าเอาภาษาชาวบ้านคือปาดนั่นแหละกระแสที่2ก็มีข่าวมาว่าเวอร์เนอร์คุยกับครอปอยากมาชวนถึงเวลาครอปไม่สามารถการันตีได้ว่าจะได้เป็นตัวจริงทุกแมตช์ในขณะที่เชลซีถามว่าการันตีไหมน่าการันตีมากอะลิเวอร์นะเพราะว่าเชลซีหน้าจริงๆมันมีแค่แทมมี่เอบราฮัมเชลซีซึ่งมีสมมุติมีแทมมี่ได้เวอร์เนอร์ไปสมมติอย่าลืมว่าเชลซีมันเป็นซีเย็กไปแล้วนะโอ้โหอีกทีมนึงที่ลิเวอร์พูลแม่งเศร้าหรือว่าแค่พูดว่าแฮมมี่เวอร์เนอร์เมาส์บูลซีซีเย็กคานเต้จอร์จินโยอย่าลืมมันมีล็อบเตอร์ชีกมีโอดอยคือพวกนี้พูดมาเนี่ยคือแบบสุดอะกลับมาเรื่องตัวเวอร์เนอร์เร็วเพราะถ้าใครเคยดูไลฟ์ซิกจะเห็นว่าไลฟ์ซิกคล้ายๆเล่นคล้ายลิเวอร์พูลคือเคาน์เตอร์เร็วเล่นซัพพอร์ตอยู่กับยูซุปพูเซนถ้าจำไม่ผิดในส่วนของไลฟ์ซิกอีกเหมือนกัน question mark ไว้หน่อยนึงเพราะเล่นอยู่ในลีกเยอรมันแต่ถามว่าเท่าที่ดูฟอร์มเก่งยังไม่ประทับใจเวลาเล่นทีมชาติเยอรมันเพราะดูเก้งๆกลางไงไม่รู้ไม่สมูทเหมือนถ้าใครเคยดูโคเซ่เล่นแต่ว่าดูแล้วเก่งถามว่าลิเวอร์พูลเซ็งไหมถามว่าแฟนลิเวอร์พูลเซ็งหรือเป็นไม่ได้ไหมบิดว่าเหมือนที่บอกลิเวอร์พูลไม่สามารถการันตีว่าจะได้เล่นตัวจริงเยอะขนาดไหน2ลิเวอร์พูลอาจจะมองหาออปชั่นที่ถูกกว่าซึ่งตอนนี้ข่าวออกมาหนาหูมากคือในส่วนของทอร์เร่ของวูฟซึ่งหลายคนบอกโหบึกโคตรเวิร์กเหรออย่าลืมว่าเด็กทุกคนที่เคยอยู่อะคาเดมี่ของบาร์ซ่าได้พื้นฐานต้องดีนะทอร์เร่นี่เคยอยู่บาร์ซ่ามาก่อนนะในส่วนของตัวอะคาเดมี่เขาเพราะฉะนั้นเนี่ยเทคนิคต้องแน่นอยู่แล้วไม่สามารถเข้าไปได้หรอกเอาจริงเทคนิคต้องแน่นแต่ถ้าบิดพูดถึงทั้ง2นักเตะเนี่ยยังไงมันยังไม่ใช่ finish product ถ้าดูตอร์เร่อย่างเงี้ยหวือหวาถึงเวลาเปิดไปนู่นงานตรงนี้ถ้าใครเคยดูโดยุคแรกที่เซอร์เล็กเอามาประมาณ1ซีซั่นครึ่งแรกเนี่ยนะหวือหวาสับขาหลอกถึงเวลาเปิดไปนู่นเตะไปนี่เหมือนกันนะมันอยู่ที่นักเตะมันไปต่อใน next step ได้หรือเปล่าหรืออีกตัวนึงที่บิดที่เคยเห็นคือแม็กซิมิเลียนของนิวคาสเซิลเนี่ยโอ้โหเลี้ยงจี้จ้าถึงว่า end product คุณมีไหมทั้งตอร์เร่ก็ไม่ใช่ finish product เวอร์เนอร์ก็ไม่ใช่ถามว่าในฐานะแฟนเซ็งไหมเซ็งเพราะเหมือนที่บอกพูดเสมอว่าหน้ามันไม่ได้เด็กแล้วลิเวอร์พูล3ตัวได้เวอร์เนอร์มาเด็กแต่เหมือนที่เมื่อกี้พี่พูดไงอินครอปอีพลัสเป็นไปได้ว่าอาจจะมีออปชั่นอื่นอยู่ในใจที่กำลังสับขาหลอกหรือเปล่าเช่นหลอกตัวเองคายฮาวเวิร์ดเป็นไงแต่ผม
เชื่อว่าครับมีความฉลาดในการซื้อนักเตะอยู่แล้ว หลังจากที่เราได้ดูที่ผ่านมา มินามิโนะไงเพิ่งซื้อมาเนี่ยยังไม่ได้เล่นเลยเดี๋ยวจะไหวไหมนาบิลเคต้าอีกก็ยังไม่ได้จัดจ้านสักขนาดนั้น อาจจะเป็นไปได้ว่าเราอาจจะมองลึกไปไงมันอาจจะกลับมาเบสิกว่าไม่แค่ลิเวอร์พูลกล่าวว่ากูไม่จ่ายหรอก50 กว่าล้านเดี๋ยวรอต่อรองเชลซีมาเปรี้ยง แค่ปลอบใจตัวเอง ถูกต้องครับเพราะว่าไม่อยากให้รู้สึกผิดเนี่ยตอนนี้ใครบอกว่าเอ้ยคอมมันไม่เอาไม่ใช่ปาดหน้าพูดเรื่องอะไรปาดหน้านี่บอกว่าอาจจะเป็นแบบเมสซี่เจก็ได้ไม่ใช่เหรอเอา เป็นไปได้ เอาเป็นไปได้นะ มีใครรู้ งั้ งั้นเราพอเท่านี้ก่อนดีกว่าพี่ทุบผมอะอยากให้พี่ทุบขยี้มากเลยไหนๆก็ไหนๆละ30 ปี ลิเวอร์พูล ยูเวนตุสไม่ใช่ครับลิเวอร์พูลได้ดิคราวหน้าลิเวอร์พูลหน่อยอินเดฟ ได้เลย อินเดฟ ครับ ลิเวอร์พูลรับรองง่ายเลย ขยี้เลยนะ ทุกเม็ด ทุกอย่างมีหมดนะลิเวอร์พูลคราวหน้าจบเซ็กเมนต์ประมาณ1 นาที ครับ พี่ลิเวอร์พูลเทพครับ เทพจริง นี่ดูการนี่ก็รู้ เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องการบอลกันดีกว่าพี่ทุบ EP ที่แล้วพี่ทุบแนะนำแล้วว่ามันคืออะไรเริ่มยังไงทีเนี้ยเราหาซื้อได้จากไหนบ้างครับพี่ทุบ หลักๆก็บิดถ้าสมมุติว่าบิดจะมาเริ่มสะสมมันมีประมาณ3 ทางหลักในการที่จะได้มา ง่ายสุดเลยเบสิกสุดเลย ก็คือเราซื้อมาเป็นกล่องที่มันซีลอยู่นี่แหละครับเลือกรุ่นที่เราถูกใจเอามาเป็นกล่องเลย ซึ่งเราไม่รู้เลยว่าข้างในมีอะไรบ้างอะนะเปิดดูว่าได้การ์ดอะไรบ้างโปรแอนคอนก็คือทั้งหมดในกล่องนั้นเราได้ ข้อเสียคือกล่องส่วนใหญ่ราคาสูง ส่วนใหญ่ทุกกล่องมันการันตี1 ลายเซ็นซึ่งมันอาจจะเป็นลายเซ็นที่เราไม่ได้อยากได้ไงไม่ใช่ทีมที่อยากได้ แต่ข้อดีเหมือนที่บอกคือเราได้ทุกใบในกล่องนั้น ข้อเสียคือแพงแล้วก็มันอาจจะไม่ใช่ตัวที่เราอยากได้ถูกไหมฮะออปชั่นที่2ก็คือซื้อในตลาดรองคืออะไรง่ายสุดเห็นภาพสุดก็คือในส่วนของ eBay เสิร์ชการ์ดรุ่นนี้รุ่นนั้นสมมติโรนัลโดรุ่นกอมันก็ขึ้นมาเป็นปรับเลย แต่มันก็จะมีตั้งแต่คนตั้งราคาโหดตั้งราคาถูกความน่าเชื่อถือของคนซื้ออันนี้คุณก็ต้องเริ่มทำกันบ้านแล้วว่าราคาการ์ดที่คุณอยากได้ควรจะอยู่ราคาที่เท่าไหร่จะไปเข้าร่วมในการของประมูลไหมหรือในส่วนของ eBay อ่ะเดี๋ยวเราจะมีเซกเมนต์ที่ลงลึกเพราะว่าเดี๋ยวนี้ eBay มีเรื่องที่เราเรียกว่าการชิลบิดดิ้งคือบิดรอเรื่องเรตติ้งของคนซื้อคนขายอะไรพวกนั้นข้อดีคือได้การ์ดที่คุณอยากได้เลยแน่นอนข้อเสียมันมีพวกที่เราเรียกว่าสแกมหรือหลอกเยอะตัวตรง eBay ก็อาจจะไปซื้อในพวก Facebook เดี๋ยวนี้ Facebook มันก็จะมีกลุ่มเยอะที่โอเคอันนี้ก็อาจจะ verify ได้ระดับหนึ่งว่าคนนี้คือใครคนนั้นคือใครถามว่ามีการหลอกกันไหมมันก็ยังมีอยู่เหมือนเดิมแต่ว่าอันนั้นมันก็จะเซฟระดับหนึ่งว่ามีคน verify แล้วว่าคนนี้เป็นใครคนนี้เป็นใครออปชั่นที่3คือในส่วนการที่เราเรียกว่า break ก็คือการเข้าร่วม break เพื่อได้การ์ดมา break ข้อดีคือคุณเลือกทีมที่คุณอยากได้สมมุติใน product เนี่ยเปิดกัน1เคส2 กล่องคุณไม่ได้ทุกใบในกล่องนั้นไงแต่คุณได้ทุกใบที่เป็นสมมติลิเวอร์พูลถ้าคุณเลือกลิเวอร์พูลเพราะเนี่ยคุณเจาะจงแล้วว่าคุณอยากได้เฉพาะทีมนั้นข้อเสียคุณอาจจะจ่ายตังค์ไปแล้วได้การ์ดที่มันไม่คุ้มราคาที่คุณจ่ายไปเลย แต่คุณก็มีสิทธิ์ได้การ์ดที่10 เท่าของราคาที่คุณซื้อไปซึ่งเหมือนกันเบรกเนี่ยเดี๋ยวเราคงต้องมามีเซกเมนต์ที่อธิบายว่าเบรกคืออะไรเพราะว่ามันจะมีข้อมูลเยอะซึ่งอีกงานเบรกมันจะเหมือนตลาดรองตรงที่ต้องทำกันบ้านก่อนนะครับถึงจะไปเริ่มได้การบ้านมันไม่ได้เยอะขนาดนั้นอย่างซื้อกล่องมันไม่ต้องการบ้านอะไรเยอะไงฉันชอบรุ่นนี้ฉันซื้อเปิดจบเบรกเองหรือ eBay เองอ่ะจะต้องมีการทำกันบ้านนิดหนึ่งนอกจากว่าคุณรวยจัดแล้วก็ไม่แคร์ว่าจะจ่ายโอเวอร์ไพรซ์หรืออะไรก็แล้วแต่เดี๋ยวไว้คราวหน้าเราจะมาเล่าด้วยว่าเบรกอะไรยังไงเราก็จะไปเรื่อยๆแต่อันนี้คือจะเป็น3วิธีการที่จะได้มาซึ่งการ์ดที่เราอยากได้ก็คือในการซื้อกล่องมาเปิดเองหรือไปพวกตลาดรองในการจอยเบรก พี่ทุบแล้วมันมีแบรนด์อะไรบ้างอะครับที่พี่ทุบสะสม ของมันยี่ห้อของการ์ด ใช่ครับ ผู้ผลิตหลักๆอ่ะมันมีอยู่3แบรนด์ใหญ่ที่ถือว่าคนเล่นแล้วกันคือจริงๆแล้วมันมีแบรนด์เยอะกว่านั้นแหละแต่ว่าถ้าหลักๆเลยถ้าคนสะสมน่ะรู้อยู่แล้วมันก็จะมีส่วนของบริษัทที่ชื่อพานินี่ท็อปแล้วก็ฟูเตล่าข้อดีข้อเสียต่างกันถ้าสมมุติเราเริ่มที่ท็อปก่อนแล้วกันสมมตินี่มีตัวอย่างของท็อปให้ดูด้วยเนี่ยอันนี้เป็นท็อปไม่มีอีกแล้วท็อปพรีเมียร์ลีกถามว่าทำไมท็อปไม่มีอีกแล้วคือท็อปเนี่ยสมัยก่อนได้ไลเซนส์พรีเมียร์ลีกก็คือได้สิทธิ์ในการทำของพรีเมียร์ลีกตอนนี้โดนพานินี่แย่งไปเรียบร้อยแล้วถามว่าของพานินี่หน้าตาจะเป็นประมาณไหนเนี่ยเอาของพานินี่ให้ดูก่อนอันนี้เห็นป่ะว่าพรีเมียร์ลีกเหมือนกันแต่จะเห็นว่ามีคำว่าพานินี่ท็อปตัดสินตรงนั้นไปกลับมาที่ท็อปยังทำแชมเปี้ยนลีกอยู่ในทุกปีที่มีแชมเปี้ยนลีกเกิดมาท็อปก็จะทำแชมเปี้ยนลีกซึ่งมันก็จะเป็นรุ่นของโครมรุ่นของไฟเนสรุ่นของมิวเซียมแล้วเราไปลงลึกในส่วนของรุ่นข้อเสียของท็อปที่คนมักจะพูดกันเสมอคือท็อปใน1ลังอ่ะมันไม่มีสิ่งที่เราเรียกว่าเคสฮิตหรือฮิตประจำเคสพานินี่เขาจะมีที่เราพอจะเดาได้ว่าหรือรู้มาว่าในเคสเนี่ยมันต้องออกอย่างน้อย1ใบที่เป็นตัวโหดใครบ้างท็อปเนี่ยเขาไม่มีของคำว่าเคสฮิตคุณอาจจะ1เคสมาที่โอเคถ้าคุณโชคดีได้อาจจะมีโดใบ1เมสซี่ใบ1แต่มันก็อาจจะมีกรณีที่ไม่มีนักเตะด่าคนชอบบ่นกันเยอะบางทีมันได้นักเตะซ้ำๆท็อปลายเซ็นไม่ได้เยอะด้วยไงบางทีมันซ้ำเยอะแต่ว่าท็อปเอง
อีกโปรดักที่สมัยก่อนไม่มีคนสนใจในบีของท็อปคือบุนเดสแต่ว่าทุกวันนี้ฮอตโคตรเพราะว่าบุนเดสจะมีในส่วนของฮาแลนด์พาวเวิร์ดซานโชหรือรวมไปถึงดิโอวานี่เรนาซึ่งตอนนี้คนในการกำลังเหินซึ่งยังไม่มีการนะแต่ว่าภายใน 2-3 เดือนเนี่ยมันน่าจะมีพวกนี้ออกมาเพราะฉะนั้นท็อปเขาก็จะมีโปรดักบุนเดสในส่วนมีของโปรดักแชมเปี้ยนลีกถามว่ารุ่นที่โหดสุดที่เราจะมาเจาะกันที่คนสะสมท็อปคือในส่วนของที่เรียกว่าท็อปโครมซึ่งอันเนี้ยเดี๋ยว EP ต่อไปเราจะรู้ว่าแต่ว่าวินเนอร์ของท็อปคือโครมไม่ใช่แค่บอลนะทุกกีฬาโครมนี่ถือเป็นพระเอกของยี่ห้อท็อปเลยอ่ะซึ่งคนให้ราคาสูงมากคนเอาไปเกรดคนเก็บกันเยอะมากในส่วนของท็อปตัวที่2ที่เมื่อกี้ให้ดูพานินี่แล้วอย่างอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างของพานินี่ที่เราเรียกว่าอันนี้เป็นรุ่นสเปกตรัมแบบปี 2016 แล้วแหละนึกออกไหมฮะอยากให้ดูตัวอย่างหนึ่งของพานินี่คนไทยน่าจะรู้เยอะเพราะว่าเพิ่งเบรกกันสดๆร้อนๆในส่วนของ 2019 2020 Obsidian Soccer คือ Panini เขามีรุ่นเยอะให้ดูอันนึงคือ High End ของ Panini กล่องหรูหรามาก NT 2018 นะครับเนี่ยจะเห็นได้ว่ามันเป็นกล่องแบบนี้เลยนะถ้าดูเนี่ยอันนี้คือ High End เห็นไหมว่าเป็นแม้กระทั่งเป็นกล่องไม่แบบเป็นกล่องแบบมีกล่องแบบไม้ยังสวยมีกล่องข้างในด้วยเนี่ยอันนี้คือค่อนข้าง High End จะพูดในนี่คือคนสะสมเยอะกว่าด้วยแหละเพราะปีนึงมันออกเยอะมันออกหลายรุ่นยิ่ง Panini มาได้ Premier League มุมมองข้าพเจ้าอีกที่อาจจะเคยแชร์กับหลายคนแล้วว่าท็อปเนี่ยเขาทำพรีเมียร์ลีกได้ไลเซนส์พรีเมียร์ลีกเขาก็จะมีแค่โปรดักที่เป็นของพรีเมียร์ลีกซึ่งก่อนอันนี้พานินี่เนี่ยในทุกโปรดักที่เป็นรุ่นต่างๆจะใส่ทีมพรีเมียร์ลีกได้แค่ทีมเดียวเช่นสมมติรุ่นกอถ้ามีแมนยูมีทีมอื่นไม่ได้รุ่นขอถ้ามีลิเวอร์พูลมีทีมอื่นไม่ได้ทีเนี้ยเขาไปเทคไลเซนส์พรีเมียร์ลีกแยกมาจากท็อปว่างั้นเถอะปาดหน้าเหมือนที่ว่าเวอร์เนอร์โดนปาดหน้าเขาต้องออกโปรดักที่เป็นพรีเมียร์ลีกล้วนก็เหมือนที่ท็อปทำแต่สิ่งที่ผมมองในมุมมองผมคือว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยแปลว่าในรุ่นต่างๆที่เขาออกมาเขาสามารถใส่ทีมพรีเมียร์ลีกได้มากกว่าหนึ่งเห็นชัดเจนคืออย่างที่ออฟซิเดียนที่เพิ่งออกปีนี้มันจะมีทีมพรีเมียร์ลีกเลยเพราะอะไรพรีเมียร์ลีกมันเซลล์ไงมันเป็นลีกที่คนดูเยอะสุดอันนี้ผมมองนะในส่วนของ strategy ของพานินี่คือเอาไลเซนส์พรีเมียร์ลีกมาเพื่อที่จะใส่ทีมพรีเมียร์ลีกต่างๆเข้ามาในรุ่นที่เขาออกต่อปี 4-5 รุ่นอยู่แล้วยิ่งทำให้มันขายได้ดีซึ่งก่อนเนี่ยเขาทำไม่ได้เขาใส่ได้แค่รุ่นละทีมที่เป็นวินเนอร์ของพานินี่จะเรียกว่ารุ่นปริซึมซึ่งณจุดนี้ปริซึมของพานินี่ทำเฉพาะ World Cup 2014 2018 ทำยูโรซึ่งยูโรปีหน้าก็ไม่ใช่ปริซึมด้วยเพราะนั้นปริซึมอีกเหมือนกันมันไม่ใช่แค่ในส่วนของฟุตบอลหรือซ็อกเกอร์พานินี่เนี่ยปริซึมราคาโหดมากคนให้ความสำคัญมากมันมาจากบาสจากอะไรก็แต่เพราะฉะนั้นถ้าวินเนอร์ของท็อปคือโครมของพานินี่ก็จะเป็นในส่วนที่เราเรียกว่าปริซึมไพนี่ไม่ได้ทำแชมเปี้ยนลีกยังปล่อยท็อปทำอยู่แต่ส่วนหนึ่งเพราะว่าไพนี่เขามีลายเส้นตรงกับทีมใหญ่ๆที่เล่นในแชมเปี้ยนลีกอยู่แล้วหมายว่าเขามีสัญญาตรงสมมติเรอัลมาดริดบาร์เซโลนาเขาจึงไม่มีใครเป็นต้องไปซื้อลายเส้นแชมเปี้ยนลีกเพื่อเอาแค่โลโก้แชมเปี้ยนลีกอันนี้จะเป็น2แบรนด์ใหญ่ที่ปีหนึ่งออก3รุ่น4รุ่นแบรนด์ที่3ที่คนเก็บบ้างที่เราจะเรียกว่าฟูเตร่าซึ่งมีออฟฟิศอยู่ในไทยพูดคุยกันประจำฟูเตร่าเนี่ยดูหรูหรามากอย่างไรเนี่ยเหมือนกล่องแอลกอฮอล์เลยฟูเตร่าฟุตบอลยูนิค2020อันนี้จะประมาณ2ปีออกทีนึงเนี่ยกล่องเกิ่งข้างในเนี่ยสวยหรูวงการเต็มเลยครับไม่มีครับฟูเตร่าเขาจะส่วนใหญ่ไม่ได้ออกเหมือนท็อปครับพรีเมียร์ลีกคือเนี่ยโซฟา2ปีหนแต่คนเก็บบ้างไหมเก็บบ้างในเชิงที่ว่ามันจะมีนักเตะลายเซ็นแปลกๆสมมติมีตัวอย่างเนี่ยยังไม่เคยเห็นลายเซ็นเลยแต่ว่าซัมฮาวมาเซ็นให้ฟูเตล่าได้อย่างเช่นของลิเวอร์พูลนาบิลเคต้าฟูเตล่าเขาจะมีนักเตะแปลกๆเยอะที่เราจะไม่เห็นอยู่ในท็อปในพานินี่แต่เหมือนที่บอกว่าเขา2ปีหนไงซึ่งในขณะที่ยี่ห้ออื่นปีนึงอาจจะ 4-5 รุ่นแต่ฟูเตล่าเขาออกอันนึงที่คนชอบสะสมเยอะที่เราจะเรียกว่า presentation set เป็นเซตใหญ่เขาจะมีลายเส้นอยู่ลิเวอร์พูลแมนซิตี้อาร์เซนอลแล้วเขาก็ทำพวกเวิลด์ฟุตบอลซึ่งจะมีตัวเก่าๆมีผ้ามีอะไรเยอะเพราะฉะนั้นของฟูเตล่ามันจะเป็นอีกแบบนึงอ่ะคนก็จะบอกว่ามันดูจับต้องยากมันออกน้อยแล้วคนก็ชอบมีคำถามว่าลายเซ็นมันจริงหรือเปล่าเพราะลายเซ็นมันบางทีมันเซ็นแล้วดูไม่เหมือนระหว่างโปรดักต์อื่นแต่ถามว่าเขามีแฟนคลับไหมมีนะอย่างแบรนด์ไดตัวเนี้ยมาจาก presentation set ของฟูเตล่าแบรนด์อื่นก็ไม่สามารถมีผ้าแบรนด์ไดอย่างนี้ได้นะจุดนี้นะคือมันก็มีข้อดีข้อเสียแค่ฟูเตล่าเขาไม่ได้ฟูลออนปีละ 4-5 รุ่นไม่ได้เข้าใจว่าคือมันจะเป็นเหมือนของแรของสะสมมากกว่าแต่ว่าเพื่อภาพรวมเนี่ยมันก็จะมี3แบรนด์หลักๆพานินี่ท็อปฟูเตล่าซึ่งถ้าบีถามก็คือข้าพเจ้าก็สะสมทั้ง3แต่ว่ามันต้องไปเจาะลึกต่อว่ารุ่นไหนที่ชอบไม่ชอบอะไรเพราะอย่างสมมติถ้ารวม3ยี่ห้อปีนึงออกต้อง10รุ่นอ่ะเก็บหมดก็ไม่ไหวคือถ้าคนชอบมันทำไปได้เรื่อยๆอยู่แล้วแหละครับแต่ว่าคือถ้าคนใหม่มันจะดูว่าเฮ้ยทำไมข้อมูลมันเยอะจังแต่ว่ามันก็เหมือนสมมติว่าอบิสะสมซาวออะไรแล้วแต่ละครับก็คือยิ่งเราชอบเราอินเราก็จะเป็นคนที่หาข้อมูลเกี่ยวของพวกนี้เองนึกออกป่ะว่ารุ่นไหนจะออกเมื่อไหร่รุ่นออกมาแล้วมีใครมันไม่ได้เชิงทำกันบ้านหรอกครับมันจะอินเข้าไปเองถูกเวลาว่างก็คือหาข้อมูลเองอ่านเองมันก็คือการทำกันบ้านไปในตัวเพราะเราเองอยากรู้อยู่แล้วเรื่องการ EP หน้าพี่ทุบจะมีอะไรมาต่อไหมครับ EP หน้าเหรอครับลืมครับว่าจะอะไรรู้ละ
ในส่วนของ EP หน้าถ้าเรื่องการ์ดเราจะมาลงในส่วนของ in-depth ลงรายละเอียดซีซั่นหน้าจะเป็นครั้งแรกที่เรามีบอกว่าช่วงนี้อะไรฮอตที่จะเรียกว่าช่วงการ์ด of the week หรืออะไรก็แล้วแต่ว่าด้วยความที่ว่า EP หน้าเองอ่ะที่เราอัดกันมาบิดมันจะมีรุ่นใหม่ออกมาที่คนรอมานานมากมันเลื่อนมา6 เดือนแล้วหวังว่าคราวหน้ามันจะมีเช็คลิสต์ออกมาให้เรามาพูดคุยกันหรือจะวิเคราะห์ให้ว่าทีมไหนหน้าเล่นเบรกหน้าอะไรก็แล้วแต่เพราะนั้นเนี่ยในส่วนของ Impact ที่ออกแต่ว่าหลักๆอยากจะมาพูดคุยในส่วนของ Prism ที่บอกว่าเป็นวินเนอร์ของพานินี่แล้วก็ในส่วนของวินเนอร์ของท็อปคือโครมอยากจะมาลงอินเดฟหลายคนถามเข้ามาเยอะว่าเฮ้ยทำไมพริซึมราคาถึงโหดโครมถึงโหดเดี๋ยวคราวหน้าจะมาเล่าให้ฟังเพื่อปูเรื่องต่อไปในส่วนของการเกรดการ์ดของอะไรด้วย ตรงนั้นแหละเพราะคราวหน้าจะเริ่มมาลงอินเดฟแล้วก็สิ่งที่หลายคนรอคอยช่วงนี้คุณซื้อใครคงลงทุนในใครแต่ถ้าบอกว่าเป็นความคิดเห็นข้าพเจ้านะผิดถูกไม่รู้ไม่รับผิดชอบแต่ว่าคนถามเยอะก็เลยคิดว่าเดี๋ยวคราวหน้าเราจะมาลงลึกแล้วว่าควรจะสะสมการ์ดไหน EP นี้เราพอเท่านี้ก่อนดีไหมพี่ชุบ ยาวแล้ว เดี๋ยว EP หน้าพวกเราจะมาพูดถึงเรื่องอะไรเกี่ยวกับวงการฟุตบอลหรือของสะสมอย่าลืมติดตามพวกเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ